สวัสดีครับพี่น้องชาวเกษตรบ้านนาสองทุกท่านกับผมเนาะขอต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องเกษตรบ้านนาสองกับผมเนาะช่องสาระดีๆทั่วไปของคนทำเกษตรทั่วไปกับพี่น้องเนาะนี่ก็มาหยอดน้ำกรดกับพี่น้องมึงเดินกีฬาพี่น้องบรรยากาศกับผมพูนพี่น้องเมฆหมอกเมฆฝนใช่ไหมแหละพี่น้องเอ้ยได้กินยางมีนึงกับพักอีกแล้วพี่น้องคิดว่าเนาะเพราะว่าฝนตกเราต้องทำใจเนาะแต่เราก็อย่าไปเสียดกับมันเนาะเรื่องธรรมชาติพี่น้องครับผมมาหยอดกดยางครับผมพี่น้องไล่เสยอยู่นี่ว่าพี่น้องนี่น้ำกดยางพี่น้องเนาะโอ้ยังโอ้ลำไรอีกรอบนึงสร้างเถาะได้หยอดซ้ำจะหน่อยก็ถ้าฝนมากก็ทิ่มหมดอีกแล้วนี่คันบ่หยอดซ้ำจะหน่อยนี่มากรีดยางกับผมเมื่อคืนก็ลงประมาณสวยเลยพี่น้องจะหน่อยมาตีห้ากว่าแล้วพี่น้องตื่นสวยกับผมเพราะเมื่อยพี่น้องเนาะเพราะว่ากรีดยางซ่องสวนพี่น้องเนาะแต่เมื่อยแล้วก็สู้ต่อกับผมเพราะว่าเราเป็นชาวเกษตรกรกับผมเนาะเกษตรกรทั่วไปรับจ้างทั่วไปพี่น้องเนาะกรีดยางของตัวแกกับผมนี่เป็นสวนยางของตัวแกกับผมเนาะกรีดประมาณ2 สวนกับประมาณ1,000 กว่าต้นแหละพี่น้องก็พอได้กินได้ใส่อยู่พี่น้องเนาะพอถึงกับดูร้านแหละพี่น้องพอได้ให้เงาเงินให้ลูกไปเรียนอยู่พี่น้องเนาะไปเบิ่งพี่น้องเนาะเบิ่งความเป็นอยู่ของผมแหละพี่น้องการรับจ้างทั่วไปแหละพี่น้องเนาะก็หากินเสาทำกันแหละพี่น้องเอ้ยนี่ก็พี่น้องเกษตรกรทุกท่านก็สู้ครับเด้อว่าแต่เกษตรชาวไร่ชาวนาพี่น้องว่าแต่ชาวปลูกมะนาวข้าวโพดชาวทุกอย่างพี่น้องเนาะก็สู้กับผมสู้ทำงานกับผมพี่น้องเพื่อความอยู่รอดพี่น้องเนาะพี่น้องครับผมมากรีดยางกับผมตัวนี้ก็แดดยู่แดดจะแนวแดดมีขี้เมฆบังอยู่หน่อยก็ตกอีกหน่อยนี่บ่ายมานี่ก็ใส่กรีดยางอีกแล้วคิดว่าคืนนี้ลงสวนนี้แต่คืนนี้ลงเมื่อแรงลงนี้ก็อะไรพี่น้องว่ากรีดซองพักหนึ่งก่อนเมื่อแรงกับผมมันนี่ก็มาลงสวยจะหน่อยตื่นมันตี 5ปกติตื่นน้ำมันเด็กแหละพี่น้องเธอก็มาหัวค่ำแล้วแต่จังหวะพี่น้องแล้วแต่จังหวะว่างนะพี่น้องนะนี่ครับพี่น้องเบิ่งฟ้าเบิ่งฝีมือกับผมอันนี้ของเขาเจ้ากีตะกี้พี่น้องบ่งามปานใดล่ะนี่ผมกำลังมากีดได้มองนี่ว่านี่เห็นได้ฝีมือแต่ละคนก็ต่างกันพี่น้องเนาะความสามารถแต่ละคนพี่น้องคือว่าล่ะเกษตรกรกรีดยางนี่ก็สภาพมาอัปเดตพี่น้องเนาะการทำงานกับผมเนาะมองกรีดยางกับผมนี่แหละเริ่มแข็งแล้วพี่น้องมีด2กับผมมีดที่2แล้วมีดที่2แล้วกรีด2พัก1กับผมตามหลักอยู่ดีย่างกับกรีด2พัก1พี่น้องเนาะกรีด2มีดพัก1มีดพี่น้องเนาะเพราะว่าให้ย่างเพิ่นได้พักผ่อนนำเพราะว่าเพิ่นสิได้มีน้ำย่างขึ้นมาใส่ปูย่างอย่างนั้นพี่น้องดึงขึ้นมาหน้าเฮากิดต่อเนื่องเลยก็บ่ได้เลยครับผมมันจะทำให้แบบว่าย่างโซมพี่น้องเนาะถึงเฮาสิใส่ปุ๋ยดีบ่ดีก็สร้างพี่น้องเฮาก็ต้องพักกับเขากรีด2พัก1กรีด2พัก1บาง1พัก1ก็ได้พี่น้องแล้วแต่จังหวะเลยสัตว์พี่น้องเนาะแต่ว่าช่วงหน้าฝนนี้เราต้องทำใจนะพี่น้องเฮาบ่ได้ลงไปไม่ได้ดอกเลยถ้าสิลงพี่น้องเพราะว่าบางเทื่อฝนขึ้นเฮากรีดกลางเว้นบางเทื่อฝนกลางเว้นกรีดขึ้นพี่น้องไปกินมาว่าไงว่าหน้าฝนนี้ต้องทำใจนะเพราะว่าหน้าฝนนี้ไม่มีเวลาจำกัดที่ตายตัวนะก็คือว่าหน้าฝนเราต้องทำใจกับหมายความว่ายังพี่น้องหมายความว่าเราไม่มีเวลาที่กินติดเนี่ยชัดแน่นอนเพราะว่ากินได้ทุกเวลานะแต่จนย่างแห้งปุ๊บกินได้เลยพี่น้องหน้าฝนนะครับผมเพราะว่ามันเฮ็ดให้เฮาสมงานว่าสมงานบังคับฝนบังคับเฮาพี่น้องทำให้เรากินอย่างทุกเวลาทุกนาทีเลยพี่น้องในว่าเฮาก็ต้องทำใจนะหน้าฝนแล้วแต่ว่าย่างส่วนมากหน้าฝนสิได้บ่ก็ได้แน่เสียแน่พี่น้องแล้วแต่อันก็แล้วแต่จังหวะเนาะแล้วแต่จังหวะเฮาสิจับจุดได้บ่ว่าฝนตกบ่ตกยามใดแต่ว่าตอนนี้ก็พี่น้องตอนนี้ก็เริ่มมาแล้วนะฝนฟ้าอากาศเริ่มจับตัวกันแล้วพี่น้องกับผมนะตอนนี้ก็จะกลับบ้านพี่น้องไปพักผ่อนอาบน้ำพักผ่อนเพื่อสิมาใหม่อีกพี่น้องยามแรงเวลาครับผมแต่ก็สิแวะมาเบิ่งเรื่อยๆพี่น้องแวะเบิ่งนำเพราะว่ามื้อนี้โจรหลายพี่น้องเนาะโจรลักขี้ย่างกันหลายพี่น้องให้พี่น้องระวังครับเด้อระวังกันนะครับผมนะระวังด้วยวันนี้โจรเยอะพี่น้องเราต้องระวังกันแน่ว่าสมุนนี่คนติดยามันหลายพี่น้องเพราะว่าเขาบ่ก็อยู่ที่เรื่อยงานเอาสมุนนี่หาลักกินเอาสมุนพี่น้องนี่แล้วพี่น้องก็เอาสมุนหากินง่ายตัวหาลักกินได้อยู่ได้กินคือว่าแหละพี่น้องโอเคพี่น้องครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ก็มีอินสันมาบอกกันครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าพี่น้องพวกไม่ครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปเบิ่งเลาะหาเที่ยวตรงเที่ยวตลาดเลยพี่น้องเนาะเป็นบรรยากาศจากสวนยางนะไปเลาะในเมืองเลยพี่น้องเนาะครับผมโอเคครับผมบ๊ายบายพี่น้องโอเคครับ